มาจ้ะทุกคนใครชอบความหนาวมาทางนี้จะพามาเล่นสโนว์จ้ะเนี่ยความหนาของสโนว์ที่ได้รับตกทั้งคืนทั้งวันก็จะประมาณ1 ฟุตกว่าๆนี่เลยจ้ะทุกคนตามทางเดินนี่ตัก2 รอบแล้วจ้ะยังได้ขนาดเนี้ยถ้าตักรอบเดียวนี่ก็จะตักกันไม่ไหวจ้ะมันจะหนาเกินไปจ้ะถ้าใครมีธุระจะออกไปไหนก็ต้องมาเอาสโนว์ออกจากรถอย่างนี้เลยจ้ะทุกคนหลังคารถจะเต็มไปด้วยสโนว์แล้วขับรถบนสโนว์ก็ลำบากอะจ้ะทุกคนมันเบรกไม่ค่อยจะอยู่แล้วมันก็ลื่นเลยจ้ะถ้าคนไม่คุ้นชินนี่ก็อันตรายมากจ้ะความสวยก็มากับความอันตรายจ้ะทุกคน